วัสดีครับเจ้าเดินผู้สาวของนางคนเดียวในใจที่ยังเป็นเจ้าเสมอให้หัวใจมองไปเพียงเธอคนดีที่ใจอยากเจอพอเสมอเดินผู้สาวของอายละคนที่มีความหมายก็แม่นเธอและเด้อน้องตอนนี้กันเนี่ยสวัสดีน้องครับเดินบุษราเอาของฝากมาที่มาก่อนให้เธอทั้งใจได้ไหมว่าทั้งหัวใจถูกอ่อนให้เธอกรอบคนดีที่ใจได้แค่บอกนี่มาตัวกับหัวว่าใจความจริงแค่บอกนี่มาตัวกับหัวมาอ้อยกับเพื่อนกินก่อนแค่เขาบอกต้องกันรักเจ้านำลายตัวทุกข์อ่ะพบกันแล้วบอกเคยใจของอ่านไม่ได้ซ่อนเป็นลำก่อนเบาซอยิ่งขึ้นใจก็ยิ่งให้ใจก็ยิ่งให้ไม่ได้ยิ่งให้อายก็ใจหักแย่บอกมาที่มังปัญหาใจสายตาสัญญาว่าไม่ลายใจบางวันมันคงทำใจไม่มีใครทำอายใจว่าอายว่าเชื่อใจได้กันเธอนั้นที่อายขาดแค่เคยเจ้าละคือผู้สาวคนที่แอบห่วงแค่เคยเจ้าละคือผู้สาวคนที่แอบห่วงไม่คุ้มแต่เจ้าเขาบอกว่าจริงยุ่งที่ดินจอดกันทั้งใจให้ขอมาอายแต่หันมาบอกอยากเห็นเจ้าไม่ได้เอาทุกอย่างน่ารักไปบ้างการหันจนบัดโดหัวใจรักเธอรักเธอผู้สาวของเราคนเป็นแรงใจต้องรอยยิ้มดำแต่ก็เองทำจากใจว่าที่โอ้ว่าเธอเวลาด้วยเธอไม่แล้วที่อ่านมาที่บอกก่อนน้องทำตาที่ตาไม่ปล่อยปล่อยปล่อยอ้อยแค่แอบมาลาดีทำกับเธออยากเธอบอกเธอว่าตัวจะเกลือให้เกลือใจทางเดินเลยเพื่อนนาว่าจังว่าวังใจมันเป็นว่าไฟว่าวังบุญแค่กันละมันเป็นว่าบุญแค่กันละมันเป็นว่าบุญว่าบุญได้ว่าบุญใจเย็นมันแค่เธอเดินนั่งเดินเสมอแต่เจ้าเดินนั่งเดินเสมอแต่เจ้าหักเธอผู้สาวใจใจอายขอบคุณครับดอกอะไรเป็นแม่เพลงน้องอาขอเสียงคนอีสานเลยนะเป็นทอทอเธอทิ้งให้ก่อนแล้วก็ไม่กลับมาไปรักไปปล่อยให้ตรงกับที่ไปไหนกับมาหรือไปกินข้าวแล้วเมื่อเธออยู่ถึงคอยนานยังเกินใจเมื่อวันเราบวกมาจะรับว่าเนื้อน้ำทางพอยังขอเพียงคิดเธอที่เราผ่านสาวแค่หลังวันนั้นเพิ่งพ่อมาแล้วเป็นตัวเราไอ้พวกเอ็มไปก็เลยมาเทียนลูกดงเราละพบกันต้องพบใจอยู่ในโลกให้พวกเราเนาะแก่ดาเขาจะเคยรอด
ดึงดึงก่อนทำก่อนก่อนยับหยุดไปทีหลังไม่เอาเองกินออนไลน์เอาเองโอ้โหเจอเดินต่อเดินไปนะเฮ้ยก็เป็นเดี๋ยวรอเจอไม่ได้เพียงแต่ตายครับเจ๊หยุดไปโน้ตตัวเองเอาจะเฝ้ารอวันเดือนหัวใจวันเดือนหัวใจวันใจไอ้เบิร์ดทำไงก็รักก็ไม่เคยได้ที่เห็นเธอเธอเขาบอกแค่ไปไอ้เธอไม่มาแน่นะก็รักเธอแต่ต้องมาเกาเลยกินมัวมีผู้รอเธอได้แต่เธอขอเสียงคนที่สามมาเท่านั้นเด้อเอาพอพี่น้องก่อน ขอทำเจ้าเรื่องข้าจะไปความในอยากถามหัวใจว่าอายจนเจ้าทนได้บ่ทำเป็นเรื่องอุปสรรคว่าความหาที่ต้องให้รอหลายกับตัวเจ้าจะรอที่ได้ไหมนะทุกอย่างบนเส้นทางจะเกิดวุ่นวายเธอต้องได้ไหมถามหัวใจตัวเองมันน้อยถามจิตใจฟ้าเธอที่รักคนเดียวว่าต้องเอาที่ต้องบอกถ้าเธอรอจะขอสู้เพื่อนางถ้าแม่คนนี้ผมหนักกว่าจริงถ้าชีวิตไอ้บ่ได้ที่สุดที่มันต้องเจอผมไหลห้อยโกรธเจอหัววันนั้นกันเล็กๆกันทุกเมื่อที่มาวันนั้นยกมือที่ต้องบอกเสียอีกครั้งได้จะโตรับได้เป็นสิ่งไม่ได้ต้องติดต่อหากก็ต้องมีแต่ก็น้องหน่อยมีแต่ไปเพียงฝันเบื่อกับวันอาเซียนกว่าเสียงก็เป็นว่าอายจนเจ้าทนได้บ่ทำได้กว่าน้องทำคนกว่าผมแต่จะเอาไปจำยังจะเอาบอกให้เจ้าลำบากหนักทำได้ได้จะทำสุดหัวใจดูที่หัวใจก็ชอบอายอย่างคนเดียวหัวใจกับคนในรีบอทั้งเป็นเจ้าก็สิยอมสู่สุดท้ายถ้าเจ้ามาต้องได้บอกว่าสุดในหัวใจต้องรับไว้พี่ชายขอบคุณครับขอเสียงพี่สาวหน่อยได้ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับผม